คุณเคยสังเกตไหมว่าเราตัดสินทุกสิ่งรอบตัวเราอยู่ตลอดเวลาเราตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดเราตัดสินว่าคนนั้นดีหรือไม่ดีเราตัดสินแม้กระทั่งตัวเองว่าฉันทำได้หรือฉันไม่ดีพอแต่ถ้าฉันบอกคุณว่าพลังงานของคุณจะมีความถี่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่คุณไม่ตัดสินและจะทำให้คุณมีทางเลือกให้กับชีวิตมากขึ้นแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวคุณคิดว่ายังไงบ้างคะและในขณะเดียวกันถ้าคุณเริ่มตัดสินความถี่ของคุณจะลดลงความกังวลของคุณจะมากขึ้นและทางเลือกในชีวิตของคุณก็จะน้อยลงไปในทันทีเช่นเดียวกันและฉันอาจจะมีคำอธิบายที่น่าสนใจในคลิปนี้ก็ได้เราลองไปฟังกันดูนะคะทันทีที่คุณตัดสินอะไรสักอย่างทางเลือกของความเป็นไปได้อื่นๆจะน้อยลงในทันทีทางเลือกอื่นๆจะถูกปิดตายและมองไม่เห็นมันเหมือนกับการที่คุณระบุไปแล้วว่าฉันจะเลือกมองแบบนี้ดังนั้นคุณก็จะเห็นทุกอย่างที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณคิดเพราะคุณกำลังตั้งเป้าไปที่ข้อสรุปนั้นฉันเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะตอนที่ฉันได้เรียนรู้เรื่องจิตใต้สำนึกแรกๆเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วอาจารย์ของฉันบอกว่าฉันอยากให้คุณลองมองในห้องนี้หน่อยนะแล้วจำให้ได้ว่าในห้องนี้มีอะไรที่เป็นสีดำบ้างฉันก็ตั้งใจจำแล้วก็เลือกมองเฉพาะสีดำแล้วอาจารย์ของฉันก็ให้ฉันหลับตาแล้วถามว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสีขาวฉันตกใจมากเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกให้มองสีดำฉันก็จำแต่สีดำฉันก็เลยตอบสีขาวได้ไม่กี่อย่างเท่านั้นเพราะเมื่อกี้ฉันไม่ได้มองเอาไว้แต่คำถามคือแล้วสีขาวมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าของที่เป็นสีขาวมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ฉันจำไม่ได้และฉันก็แทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำไปเพราะใจของฉันต้องการจะมองสีดำและหลังจากนั้นมาเมื่อเราเริ่มต้นกันใหม่คราวนี้อาจารย์ให้ฉันเลือกจำทุกสีที่อยู่ในห้องและให้ฉันหลับตาเหมือนเดิมแน่นอนคราวนี้ด้วยความที่ฉันเคยฝึกจำแบบภาพมามันเลยทำให้ฉันสามารถจะเห็นและจำได้เกือบทั้งห้องว่ามันมีอะไรสีอะไรบ้างจุดต่างมันอยู่ตรงไหนคะจุดต่างอยู่ที่ว่าอันแรกเรากำหนดไว้แล้วว่าเราจะมองแต่สีดำเราจึงเลือกมองแต่สีดำถัดมาเราเปิดกว้างที่จะมองทุกสีเมื่อเราจะถามถึงสีอะไรเราก็เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นเมื่อเราตัดสินก็เช่นกันการตัดสินคือการปิดทางเลือกของตัวเองที่จะเรียนรู้แล้วอะไรทำให้เราตัดสินล่ะมันเป็นเรื่องน่าตกใจมากคุณจะเชื่อไหมว่านักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบและเผยแพร่เรื่องจิตใต้สำนึกทำวิจัยออกมาแล้วบอกว่าเมื่อมีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นจิตใต้สำนึกของเราจะทำ3 อย่างคือ 1. สร้างความเชื่อขึ้นมา 2. ตัดข้อมูลทิ้ง 3. เหมารวมสร้างความเชื่อก็คือเมื่อเรามีประสบการณ์ที่อารมณ์เข้มข้นหรือเกิดซ้ำๆจิตใต้สำนึกจะบันทึกและแปลความเป็นความจริงของเราเช่นถ้าเด็กเคยถูกบอกว่าเงินหายากซ้ำๆเขาอาจเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อนี้ 2. ตัดทิ้งจิตใต้สำนึกต้องตัดข้อมูลบางส่วนที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อหรือให้ความสำคัญเช่นถ้าเรามีความเชื่อว่าฉันไม่เก่งเรื่องการพูดในที่สาธารณะเราอาจมองข้ามหรือปฏิเสธประสบการณ์ที่เราเคยพูดดีหรือได้รับคำชมไปเลย 3. เหมารวมเมื่อมีประสบการณ์ซ้ำๆหรือได้รับข้อมูลเพียงพอจิตใต้สำนึกจะสร้างกฎหรือข้อสรุปที่ใช้กับเหตุการณ์อื่นๆเช่นถ้าเราเคยผิดหวังจากความรักหลายครั้งเราอาจสร้างความเชื่อว่าความรักเป็นเรื่องเจ็บปวดและเหมารวมว่าทุกความสัมพันธ์จะลงเอยแบบเดียวกันฉันอยากจะบอกว่าตอนที่ฉันเรียนฉันแทบจะไม่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่ฉันเรียนหรอมนุษย์มีระบบการทำงานแบบนี้จริงๆหรอเพราะฉันไม่คิดว่าการเหมารวมมันจะเป็นสิ่งที่ดีฉันคิดว่ามันเป็นแค่นิสัยแต่การมาเรียนในครั้งนี้ซึ่งคอร์สราคาแพงมากกลับบอกฉันว่านี่คือการที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้ว
ว่าระบบของมนุษย์ทำงานแบบนี้ ฉันก็แทบจะรับไม่ได้แต่นั่นก็คือวิชาที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาแล้วและนี่คือสิ่งที่ต้องลองยอมรับดูเพราะถ้าไม่ยอมรับและลองเปิดใจเรียนรู้เราก็จะไม่มีวันแก้ไขมันได้เลยนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องน่าตกใจมากกว่าอีกก็คือการตัดทิ้งทำไมเมื่อเหตุการณ์อะไรขึ้นเราจะต้องสรุปและตัดข้อมูลทิ้งล่ะก็เพราะว่าสมองของเราทำงานได้น้อยไงคะอันนี้เรียกว่าการตอบแบบขวานผ่าซากแต่ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือประสาทสัมผัสของหมดของเราไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปากสัมผัสผิวหนังสามารถรับข้อมูลได้ถึง10 ล้านเมกะบิตต่อวินาทีแต่สมองสามารถประมวลผลได้เพียง128เมกะไบต์ต่อวินาทีใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะมันหายไป 99% เลยเมื่อสมองทำงานได้เพียงเท่านี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงพยายามจะอยู่เหนือระบบ belief system เพื่อกลับไปประมวลผลที่ข้อมูลทั้งหมด 99% ให้ได้ดังนั้นเมื่อคุณตัดสินอะไรบางอย่างมีความเป็นไปได้สูงมากว่าคุณจะตัดสินอยู่บนประสบการณ์ส่วนตัวของคุณซึ่งถ้าคุณได้ฟังคลิปก่อนหน้านี้เรื่องตา3ไม่ใช่สัมผัสที่6คุณก็จะรู้แล้วว่าประสบการณ์สร้างความเชื่อและแต่ละคนมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันจึงมีความเชื่อและปฏิบัติต่อสถานการณ์เดียวกันต่างกันออกไปแล้วถ้าคุณยังตัดสินอยู่คุณจะมองเห็นความเชื่ออื่นๆหรือความเป็นไปได้อื่นๆได้ยังไงคุณจะมองเห็นโลกที่ต่างออกไปได้ยังไงและคุณจะปลดล็อกความเชื่อเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระจากระบบที่กักขังคุณไว้นี้ได้ยังไงตอนนี้คุณเริ่มเห็นหรือยังคะว่าเมื่อเราเห็นเหตุการณ์หนึ่งแล้วเรารีบตัดสินโดยที่ยังไม่อนุญาตให้ตัวเองฟังเพื่อรับข้อมูลอย่างครบถ้วนเรากำลังทำอะไรอยู่และอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ตัดสินเมื่อคุณไม่ตัดสินคุณจะเห็นมุมมองใหม่ในชีวิตเมื่อคุณหยุดตัดสินและคุณเริ่มมองเห็นโลกใบนี้แบบที่มันเป็นไม่ใช่แบบที่จิตใจของคุณตีกรอบเอาไว้คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองในการกระทำคุณจะเปิดใจรับฟังมากขึ้นโดยไม่เร่งรีบหาคำตอบคุณจะค้นพบความมหัศจรรย์ของชีวิตที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงกรอบความคิดเดิมๆตัวอย่างเช่นทำไมเขาถึงพูดแบบนี้กับฉันเขาต้องไม่ชอบฉันแน่ๆเราอาจจะเริ่มไม่ตัดสินโดยการที่บอกตัวเองว่าเขาอาจมีวันที่แย่หรืออาจมีเหตุผลบางอย่างที่ฉันไม่รู้ฉันจะฟังเขาก่อนแล้วค่อยทำความเข้าใจหรือฉันทำพลาดอีกแล้วฉันไม่มีวันที่ทำสิ่งนี้ได้แน่ๆเลยคุณอาจจะลองเปลี่ยนความคิดเป็นฉันอาจจะยังไม่เก่งตอนนี้แต่ทุกความผิดพลาดคือโอกาสที่ให้ได้เรียนรู้และเติบโตตัวฉันเองก็เคยตัดสินคนอื่นแบบไม่รู้ตัวและมันทำให้ฉันพลาดอะไรไปหลายอย่างแต่เมื่อลองเปิดใจทุกอย่างก็เปลี่ยนไปและมันก็ทำให้ฉันเรียนรู้มากขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนอกจากนี้ถ้าคุณเริ่มที่จะไม่ตัดสินประโยชน์ที่คุณจะได้รับจะมีมากมายอย่างเช่นพลังงานของคุณจะสูงขึ้นการไม่ตัดสินจะช่วยให้จิตของคุณเบาขึ้นไม่มีความหนักหน่วงของอารมณ์ลบคุณจะมีความสงบภายในไม่มีการต่อต้านหรือการขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นคุณจะสัมผัสความสุขที่แท้จริงเพราะคุณปล่อยวางจากความคาดหวังและการควบคุมเพราะคุณเข้าใจมันคุณจะเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลได้ง่ายขึ้นเพราะคุณไม่จำกัดตัวเองด้วยความคิดแบบเดิมๆเมื่อคุณเลือกที่จะไม่ตัดสินคุณจะไม่ได้แค่เข้าใจตัวเองมากขึ้นแต่คุณจะเข้าถึงชีวิตในมิติที่กว้างกว่าเดิมคุณอาจจะฝึกการไม่ตัดสินง่ายๆโดยวิธีดังนี้นะคะ 1. ลองสังเกตความคิดของตัวเองเมื่อคุณมีความคิดตัดสินบางสิ่งเช่นทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้ให้คุณลองหยุดแล้วถามตัวเองว่าฉันแน่ใจได้อย่างไรว่านี่คือความจริงทั้งหมดหรือฉันกำลังมองจากมุมเดียวหรือเปล่าหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นเธอมาเลทอีกแล้วเธอไม่ให้ความสำคัญกับฉันเลยใช่ไหม
เราอาจจะลองหยุดนิดนึงแล้วก็ลองเปลี่ยนว่าบางทีเธออาจจะติดธุระหรือบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ฉันจะถามเธอก่อนแล้วค่อยสรุปลองทำดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าบางอย่างเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวในเรื่องถัดไปคุณอาจจะฝึกฟังโดยไม่ให้ค่าของการตัดสินคุณลองฟังคนอื่นดูนะคะลองฟังแบบที่ฟังเขาจริงๆตั้งใจฟังเขาจริงๆคุณรู้ไหมว่าการฟังเป็นเซกชันหนึ่งของการเรียนในเรื่องจิตใต้สำนึกแล้วใช้เวลานานมากในการฝึกฟังเพราะว่าฟังเนี่ยกลายเป็นว่าการฟังมีหลายระดับที่หนึ่งคือฟังเพื่อตัดสินฟังเพื่อแทรกสองฟังเพื่อทำความเข้าใจสามฟังเพื่อให้รู้ว่าอารมณ์เขาเป็นยังไงแล้วจริงๆก็มีระดับอื่นๆอีกปัจจุบันเนี่ยคนเราฟังกันน้อยมากจนไม่น่าเชื่อว่าอาชีพที่รับฟังอาจจะกลายเป็นอาชีพที่เป็นหลักในอนาคตก็ได้แต่อย่างไรก็ตามในทางจิตวิญญาณการฟังนอกจากจะทำให้เรารู้จักปล่อยวางและทำให้เราได้ฝึกฝนการมองอย่างตรงไปตรงมาแล้วการฟังยังทำให้คนที่อยู่รอบๆข้างของคุณมีความสุขด้วยอย่างที่ไม่ต้องไปสรรหาอะไรและสุดท้ายเราก็ลองฝึกขอบคุณแทนการตัดสินแทนที่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยคุณอาจจะลองถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้หรือสิ่งนี้ช่วยให้ฉันเติบโตได้อย่างไรคุณอาจจะได้คำตอบที่คุณนึกไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะการไม่ตัดสินไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างแต่หมายความว่าเรากำลังเปิดใจรับรู้มากขึ้นและปล่อยให้พลังงานของเราสูงขึ้นโดยไม่ถูกจำกัดกับกรอบความคิดเดิมๆการไม่ตัดสินจะพาคุณเข้าสู่กระบวนการถัดไปที่จำเป็นมากๆในการปลดล็อกวิญญาณของคุณนั่นก็คือการยอมรับเมื่อไรก็ตามที่คุณเข้าถึงการยอมรับคุณจะไปถึงความเข้าใจและเมื่อคุณไปถึงความเข้าใจคุณถึงจะไปถึงการปล่อยวางได้ไม่มีการปล่อยวางที่แท้จริงใดๆที่ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้และยอมรับมาก่อนถ้าคุณอยากจะปล่อยวางและอยากจะไปสัมผัสสภาวะอื่นๆที่สูงขึ้นไปนี่คือจุดเริ่มต้นและถ้าคุณตัดสินใจจะลองก้าวมาฉันจะอยู่ตรงนี้และเราจะก้าวไปพร้อมๆกันนะคะฉันหวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยและถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ให้พลังงานใหม่กับคุณอย่าลืมแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักเพราะเราอาจช่วยให้เขาปลดล็อกพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเองได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ